สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม พบกับคุณครูมีรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่2ของการเรียนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยแหล่งน้ำ เรื่องทะเล ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาอ่านดูอากันก่อนนะคะเด็กดูอาก่อนเรียนรอบบิชรอลีซอดรีวายาสเซรีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมบิลลิซานียัฟกะฮูเกาลีโอ้อัลลอฮ์โปรดเปิดหัวใจของฉันโปรดให้ความง่ายดายแก่การงานของฉันโปรดคลายปมลิ้นของฉันให้พวกเขาได้เข้าใจคำพูดของฉันด้วยเถิดอามีนสลามอะลัยกุมค่ะต่อไปเป็นใบงานของสัปดาห์ที่2นะคะวันนี้วันจันทร์นะใบงานแรกของสัปดาห์ที่2ในการเรียนนะคะใบงานหน่วยเรื่องแหล่งน้ำเด็กๆรู้จักแหล่งน้ำกันไหมคะแหล่งน้ำคืออะไรลูกคือต้นต่อที่ทำให้เกิดน้ำอย่างเช่นแม่น้ำทะเลใช่ไหมคะใบงานวันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนตามรอยประและระบายสีให้สวยงามนะคะคำที่คุณครูให้วันนี้คือคำว่าทะเลไหนเด็กลองอ่านตามคุณครูได้ไหมคะทออะทะลอเอเลทะเลอันนี้ก็อ่านว่าทะเลคำนี้ก็คือทะเลทะเลทะเลแต่ละบรรทัดคุณครูจะให้เราเขียนตามเส้นประนะคะตรงนี้คือคำตัวอย่างตรงนี้คือเส้นประนี่ดูในนี้ให้เราคัดตามนี้นะคะคำว่าทะเลเสร็จแล้วให้ทำอะไรลูกระบายสีทะเลให้สวยงามต้นไม้สีอะไรคะดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สีอะไรลูกน้ำที่สำคัญน้ำมีสีอะไรคะน้ำทะเลอันนี้คือภาพแหล่งน้ำแหล่งแรกที่คุณครูให้วันนี้ก็คือทะเลนะคะเสร็จแล้วให้เราเขียนตามรอยประเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วก็ส่งรูปในไลน์กลุ่มนะคะพร้อมแล้วทำกันได้เลยค่ะเด็กอย่าลืมนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามเส้นประให้เรียบร้อย และระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วเด็กๆส่งผลงานของตัวเองในอัลบั้มชื่อของนักเรียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งในวันพุธที่17นะคะเด็กๆ ขอบคุณค่ะวะอะลัยกุมุสสลาม